วันนี้เราจะมาติดตามโคกหนองนาแปลงในประดิษฐ์คำเขมรอยู่หมู่ที่ 4 บ้านหัวทุ่งตำบลแปลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองในพื้นที่เนื่องจากว่าวันนี้เจ้าของแปลงติดธุระแต่ได้อนุญาตให้ใช้พื้นที่เพื่อตรวจสอบแปลงว่ามีความเปลี่ยนแปลงเช่นไรบ้างค่ะซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการปลูกพืชผักสวนครัวเช่นมะเขือมะนาวมะกรูดพริกข่าตะไคร้เป็นต้นซึ่งแปลงดังกล่าวเคยเข้าร่วมการเอามือสามัคคีเมื่อเดือนมกราคม 2568 นี้เองค่ะซึ่งผลผลิตดังกล่าวได้เจริญเติบโตขึ้นแล้วมีการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ของตำบลแปลงด้วยค่ะแต่วันนี้สภาพโดยรอบเนื่องจากฝนตกลงมาทำให้บริเวณหนองจะมีน้ำล้นมากขึ้นเป็นผลดีต่อการกักเก็บเพื่อการเกษตรนะคะ